วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชุตินันท์ชาแนลนะคะ วันนี้นะคะพายุโนรูใกล้จะเคลื่อนตัวเข้ามาถึงประเทศไทยแล้วนะคะอีสานตอนล่างโดนเต็มๆนะคะทุกคนฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะแต่ว่าลมยังไม่แรงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าฝนตกปริมาณน้ำฝนเยอะมากนะคะจังหวัดศรีสะเกษติดอยู่ในพื้นที่สีแดงนะคะพื้นที่เสี่ยงนะคะโดนพายุตอนนี้พายุก็มาถึงที่ลาวแล้วนะคะแต่ว่าขอบพายุไทยเราก็โดนนะคะทุกคนแต่ว่าคืนนี้นะคะน่าจะมาถึงที่ไทยโดยตรงนะคะฝนตกหนักเริ่มมีลมแล้วนะคะทุกคนจังหวัดอื่นเป็นยังไงกันบ้างคะศรีสะเกษอุบลตอนนี้ฝนตกหนักและลมก็ค่อนข้างแรงนะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะเตรียมพร้อมรับมือนะคะใครที่บ้านอยู่พื้นที่ต่ำก็เก็บของขึ้นที่สูงด้วยนะคะแรงลมจะหนักขนาดไหนนะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันนะคะทุกคนขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะแล้วก็อย่าประมาทนะคะทุกคนพายุแรงมากดูภาพที่เวียดนามนี่คือน่ากลัวมากๆเลยนะคะเป็นซูเปอร์ใต้ฝุ่นโนรูนะคะทุกคนฝนตกแบบต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนนะคะตกตั้งแต่2 ทุ่มเมื่อคืนจนถึงตอนนี้นะคะใกล้จะเที่ยงแล้วก็ยังไม่หยุดลมเริ่มแรงนะคะทุกคน